เควียงเลยเควียงไปเลยสิ เควียงไปเลยฉีดออกไปเลยสิฉีดเลย ฉีดออกไปเลยฉีดเลยเอาเลยไม่เห็นหรือไงว่าคนกำลังถูพื้นอยู่